รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยที่รักเสือสิงกระทิงแซ่บสวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่รักเสือสิงกระทิงแซ่บครอบครัวชีวิตรักรสแซ่บค่ะที่จะทำให้คุณรู้จักความรักและใส่ใจที่รักของคุณมากขึ้นแขกรับเชิญของเรานะคะวันนี้เป็น2แม่ลูกนักแสดงมากฝีมือที่วันนี้จะมาเปิดชีวิตเบื้องหลังของแม่ต้นแบบที่ลูกขอตามรอยความปังเริ่มต้นจากคุณแม่ก่อนเลยนะคะคุณแม่เป็นนักแสดงรุ่นใหญ่รอยยิ้มทรงเสน่ห์เจ้าของฉายาแม่ทุกสถาบันที่เบื้องหน้าฟาดมาแล้วทุกบทบาทและชีวิตจริงก็คือแม่ต้นแบบที่ลูกอยากเดินตามฮะมนุษย์แม่อย่างก้อยจะมาเผยไม้เด็ดเลี้ยงลูกอย่างไรให้ชีวิตปังแม่ๆหลายๆท่านห้ามพลาดนะคะฝั่งลูกสาวค่ะเป็นซุปตาวัยใสนะคะดาวรุ่งของช่อง3แจ้งเกิดจากการเป็นนางเอกซีรีส์ Hotel Star ค่ะสูตรรักนักการโรงแรมและผลงานล่าสุดของเขาเลยนะคะละครชื่อว่าเกมล่าทรชนที่เธอแสดงฝีมือได้เด็ดสมราคาลูกสาวแม่ทุกสถาบันมากๆค่ะไม่ว่าจะกี่บทบาทออมก็พร้อมฟาดโชว์ฝีมือให้แม่ภูมิใจค่ะเราแถวแม่คนอดุมและน้องอมนรวรรณสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้โหแม่กับลูกคือแบบไม่รู้ใครเป็นพี่เป็นน้องเลยแบบหน้าเหมือนน้องไม่เหมือนยายก็ดีใจแล้วแม่สิคะเพราะเป็นแม่ทุกสถาบันสาธุแล้วมารายการเราทุกครั้งก็พูดถึงลูกสาวตลอดเวลาชื่ออะไรคะน้องออมนรวรรณถูกต้องเก่งที่สุดพูดได้5 คำพูดชื่อลูกพูดได้5 คำพูดชื่อลูกวันนี้ก็เอาลูกมาเลยเน้นประหยัดค่ะไม่ต้องเสียค่าโฆษณาถามแม่เลยดีกว่าถ้าพูดถึงเรื่องความฮอตเนี่ยแม่กับลูกตอนนี้ใครฮอตกว่ากันอ๋อเรื่องแบบนี้มันวัดกันไม่ได้ค่ะเห็นไหมความเป็นแม่ทุกสถาบันมาแล้วไม่ใช่ค่ะเพราะมันร้อนไปหมดทุกที่เลยค่ะเร่งไปหมดเลยน้องออมคิดว่าใครฮอตกว่ากันลูกกับแม่ก็ต้องคนนี้สิคะชาวบ้าน10ไปทุกเรื่องเลยใช่ค่ะไปยืนอยู่ไกลๆลิบๆเลยเป็นชาวบ้าน10ที่ฮอตขนาดนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนฮะก็ทำเพื่อเงินนะคะทำเพื่อเงินตัวเดียวก็คือเงินค่ะเลี้ยงลูก2สามี1อะค่ะก็เลยต้องใช้เงินนะคะพี่เชียร์เล่นเรื่องอะไรคะเดี๋ยวพี่ขอตามไปด้วยเราไปด้วยกันดีกว่านะคะเราไปด้วยกันค่ะบางคนอย่าตามไปเลยเพราะหนูไปตามคุณแม่ไปแล้วยังไงเขาไม่เอาเรานะเราออกไม่หรอตายแล้วแม่ก้อยกับน้องออมมาเยือนรายการทั้งทีนะคะเราจะต้องมาขอล้วงลึกนะคะถึงชีวิตเบื้องหลังกับประเด็นที่ว่าแม่ต้นแบบที่ลูกขอตามรอยความปังนั้นจะเป็นอย่างไรและไปหาคำตอบกันเลยนะคะว่าเลี้ยงลูกแบบไหนถึงได้ดั่งใจแม่มากเพราะเปิดเรื่องคาใจค่ะของแม่หัวโบราณและลูกสาวยุคใหม่มีประเด็นไหนที่อยากเคลียร์กันบ้างค่ะปิดท้ายฮะกับการตั้งเป้าเป็นผู้หญิงที่ยืนได้ด้วยตัวเองนะฮะต้องทำแบบไหนและในวันที่ลูกโตแต่ไม่คิดจะปล่อยมือเลยเนี่ยทั้งคู่วางแผนอนาคตร่วมกันไว้อย่างไรบ้างไปพูดคุยกันเลยฮะเชิญค่ะไปเลยค่ะมนุษย์แม่ตัวจริงต้องสอนลูกวิธีไหนถึงเก่งครบเครื่องได้ใจแม่ต้องสอนเขาเรียกว่าให้เหมาะสมกับอายุของเขาชีวิตแม่ก็มีแค่ลูกอะเนาะใช่ผัวก็อย่างนั้นแหละน้องออมฮะแม่เล่นนอกบทกับพระเอกรุ่นลูกแบบเกินเบอร์หลังจบงานจะแซวแม่ด้วยประโยคเด็ดว่าอะไรฮะมีความสุขมากว่าแม่ทั้งคู่คะเคยหรือไม่เคยเป็นผู้หญิงยุคใหม่ต้องยืนหนึ่งเลี้ยงตัวเองถึงภูมิใจที่สุดถูกต้องแม่ค่อยไม่เคยง้อสามีเลยเหรอแค่กราบเองคุณแม่คะมาอยากรู้แล้วคุณแม่ค่ะตอนนี้คือคุณแม่เนี่ยมีทายาทกี่คนคะจริงๆแล้วอ๋อลูก2คนค่ะก็คือน้องออมอายุ19แล้วก็อีกคนหนึ่งอายุ12ค่ะพี่เชียร์ลูกชายเลี้ยงลูกผู้ชายกับผู้หญิงหนักใจต่างกันไหมคะแม่จริงๆก็มีความแตกต่างกันผู้ชายกับผู้หญิงไม่เหมือนกันอยู่แล้วผู้หญิงอาจจะต้องระวังเรื่องนึงผู้ชายอาจจะต้องระวังเรื่องนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะสนใจพี่เลี้ยงลูกชายไหมคะดูแลได้12ว่างไหมคะคุณแม่ไว้ใจไหมคะคุณแม่ไว้ใจไหมคะเริ่มจากความไว้ใจก่อนนะ
ออมล่ะฮะในฐานะพี่สาวคนโตช่วยดูแลน้องยังไงบ้าง คือจริงๆอ่ะทำหน้าที่แทนแม่หมดเลยค่ะ คือส่วนมากเวลาแม่ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะเป็นคนดูแบบดูการบ้านให้หรือว่าหาข้าวให้กินอะไรอย่างเงี้ยก็คือแล้วก็ดุเป็นแม่อีกคนนึงเลย ใช่ ก็ เป็นแม่คนที่สอง แม่เขาก็จะต้องสอนน้องด้วยว่าแบบอาร์ตฟังพี่ออมเหมือนแม่เลยนะไม่งั้นพี่ออมจะเอามาฟ้องแม่นะอย่าง แต่ เงี้ ส่ ย วนใหญ่เชื่อว่าบ้านแต่ละบ้านถ้ามีลูกสาวคนโตจะเป็นแบบนี้ ค่ะ ค่ะก็คือแบบว่าจะเป็นมือขวาของแม่อะไรอย่าง แม่ เงี้ย ก็สบายเลยอ่ะ แม่ก็นอนเลยค่ะนอนกลับบ้านที่แอบอยู่ในบ้านนั่นแหละ ค่ะแม่ ทำเป็นเหมือนไม่อยู่ มาแล้วที่ด่านแรกกันเลย เอาเลยเชียร์เอา ต เล อน ย นี้ ที่ นะ ตก คะ ใจ เราอยาก ไป จะ หมด ล้วงลึกถึงชีวิตเบื้องหลังของแม่ลูกคู่นี้ ของแม่ก้อยกับน้องออมว่า แม่ต้นแบบที่ลูกขอตามรอยความปังนั้นจะเป็นอย่างไร พร้อมเปิดนะคะ สูตรเด็ดมนุษย์แม่คนนี้ค่ะ เลี้ยงลูกแบบไหนถึงได้ดั่งใจแม่มาก นี่เลยกับด่านนี้ถามแรงตอบเร็ว แม่ก้อยฮะประกาศศักดาความปังของแม่ทุกสถาบันรุ่นนี้คิวทองเบอร์ไหน เบอร์0 ถึง 10 คิวทอง ค่อยๆค่ะค่อยๆไปเรื่อยๆ ไม่ทองมากค่ะ อ๋อ ยังว่างอยู่จ้างได้ตลอดเวลา 7 วัน เลยะคะ 7 วันไม่ทำงานกี่วัน 7 วันก็แทบจะไม่ได้ทำงานเลยค่ะ ฮะ แทบจะไม่ทำงานคือไม่เหลือวันเลย โอ้เป็นไง ทำเต็มอ่ะ ก็อย่างไม่ได้รับบทแบบใหญ่มากอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยแบบไปได้เรื่อยๆอะไร แม่ เงี้ยค่ะ เป็นแม่พระเอกนางเอกเบอร์ต้นๆเกือบทุกเรื่องเลยนะ ใช่ ไม่ใหญ่ตรงไหน ชาวบ้าน10ค่ะพี่เชียร์ยิงไกลๆลิฟต์อะไรอย่างงี้ แม่ใช้ของอะไรที่แบบว่าทำให้มีงานเยอะๆอะมูอะไร มีไหมฮะมี มั ไหม วอะไรก็คงไม่นะคะคงใช้ความเบสิกทั่วไปคือมีระเบียบมีวินัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงต่อเวลาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ นี่เป็นเคล็ดลับคุณแม่ น้องออมคะเชื่อไม่ทิ้งแถวถอดแบบความปังยังไงไม่ให้เสียชื่อลูกแม่ก้อยนฤมลคะ เมื่อกี้เหมือนที่แม่พูดเลยก็คือมีวินัยใช่ไหม ค่ะ คะแล้วก็เวลาเราไปแคสอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่เคยบอกนะคะว่าเป็นลูกแม่ก้อยเผื่อเราไปพลาดอะไรมาเราจะไม่บอกว่าเป็นลูกแม่ เผื่อแม่พลาดอะไรมาลูกจะไม่โดน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบว่ามีวินัยไว้ไปตรงเวลาเข้าไว้อะไรอย่างเงี้ย ทำกั ค่ะ นบ้าน แล้วคือตอนนั้นน่ะจำได้เลยว่าไปแคสเรื่องแรกใช่ไหมคนแคสประมาณแบบ500 กว่าคนเนาะออมได้มาตอนนั้นก็แบบดีใจมากแล้วเขาก็เพิ่งรู้ผู้จัดเองพี่เป๊ปนพสิทธิ์ก็เพิ่งรู้ว่า หนูเป็นลูกแม่ อ๋อ เขาโทรมาหาแม่แบบนี่ลูกค่ะเหรอก้อยอย่างเงี้ยพี่เป๊ปโทรมา พี่เป๊ปไม่รู้ ตอนนั้นดีเจนุ้ยไปแคสดีเจนะโอ้โหต้องบอกเลยงานใหญ่มากคนแคสกี่คนรู้ไหมเท่าไหร่2 คนที่ได้เพราะอะไรรู้ไหมอีกคนนึงไม่มาดีเจนุ้ยในวันนี้ อย่างกี้พี่ นี่พูดตรงๆนะ ค่ะ ขนาดเหลืออีกคนเดียวนะเกือบจะไม่ได้เหมือนกันนะโอ้ยแม่ก้อยฮะวงการนี้ถ้าไม่มีฝีมืออยู่ยาก แม่ต้องฟาดวิธีไหนจนลูกยอมใจ ก็จะต้องบอกว่าถ้าไม่ทำเราก็จะอนาคตเราก็เขาเรียกว่าอะไรอะโอกาสเราก็จะเสียไป เพราะฉะนั้นมีโอกาสมาแล้วรีบคว้าไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นโอกาสที่เราไม่ต้องแบบโอ้โหไปลำบากอะไรขนาดนั้นมันเป็นตัวของเราเราทำแบบตัวของเราเองอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ให้รีบคว้าไว้ให้เร็วที่สุดค่ะ ค่ะ แล้วคุณแม่สอนอะไรกับลูกบ้างเกี่ยวกับการแสดงอะ ไม่กล้าสอน เพราะว่า acting ก้อยกับ acting ลูกอ่ะคือแม่กับลูกอ่ะก็ว่ามันไม่เหมือนกัน ค่ะ เนาะพี่เชนเนาะอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้สิก็กลัวว่าของเรามันจะโบราณอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ น้องออมสอนอะไรคุณแม่เกี่ยวกับการแสดง เขาต้องเรียนจากคุณแม่ เรื่องที่สอนเรื่องที่เรียนรู้จากลูกก็คือพวกเกี่ยวกับโซเชียลออนไลน์ออมเนี่ยจะทำให้หมดลามไปถึงเพื่อนแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยทำบางที ตัดต่อให้เพื่อน ตัดต่อให้เพื่อนแม่ ตัดต่อให้เพื่อนแม่ด้วย อยาก อะไรอย่างเงี้ย อยากรู้มุมมองของ acting แบบโบราณที่ acting ที่ โบราณ กล้องมองมันคือยังไง การพูดการจามั นต่างกันยังไงฮะ การพูดจาหรือว่าคำพูดอะไรเงี้ยจ้าแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันแหละอะไรอย่างเงี้ย มี ใช่ไหม น้ำเสียงทุ้มต่ำลง อะไร ไป อย่างเงี้ย มาคำถามนี้ต่อ น้องออมคะใช้อะไรลบคำคอรหาเมื่อขาเมาคิดว่าแม่เป็นเจดันปั้นเราสู่วงการบันเทิง ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้อยู่ดีว่า อ่า เราไม่เคยเปิดตัวเลย บางครั้งอ่ะเราจนเราแคสเสร็จจนเราไปเวิร์กช็อปอ่ะเขาถึงรู้ เพราะว่าแม่ไม่เคยลงจากรถเลย เวลาไปกองเวลาไปแคสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะไปกับพี่ผู้จัดการหมดเลยอะไร เอาแล้ว เงี้ เวย ลาพอเขารู้ว่าเราเป็นลูกแม่ก้อยล่ะ มีคนเมาไหมว่าอุ้ยนี่แม่ดันหรือเปล่าอย่างเงี้ย มันก็ แม่ อาจจะมีบ้าง แต่ว่าถ้าคนในอ่ะก็จะรู้กันว่าการเล่นละครการได้งานสักอย่างหนึ่งอ่ะมันเส้นกันไม่ได้หรอกค่ะมันเส้นกันไม่ได้ ถ้าเราบทเราไม่เหมาะกับตัวเรา ไม่ได้ มันก็ไม่ปังอยู่ดีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นน่ะทุกอย่างมันก็จะต้องแบบพยายามด้วยตัวเองแล้วก็เหมาะสม จริงๆ จะบอกออมว่าที่คุณแม่ไม่ลงจากรถเลยอะไม่ใช่ว่ากลัวว่าจะคนจะมองไม่ดีว่าจะใช้เส้นสายนะ ค่ะ คุณแม่กลัวเป็นฝ้าคุณแม่กลัวเป็นฝ้า แม่ แดด เกลียด
แดดร้อน ไม่ใช่ แม่ก้อยฮะมนุษย์แม่ตัวจริงต้องสอนลูกวิธีไหนถึงเก่งครบเครื่องได้ใจแม่ คือต้องสอนตามสเต็ปคือเขาเรียกว่าให้เหมาะสมกับอายุของเขาหรือเผื่อไปนิดนึงอย่างเช่นอายุ 18-19 เนี่ยควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเด็กสมัยเนี้ยเก่งเพราะว่าเขามีโซเชียลเยอะอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็จะเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง เราก็แค่เหมือนกับย้ำเขาเท่านั้นเองว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดี สิ่งไหนควรสิ่งไหนไม่ควร แม่คาดหวังกับลูกขนาดไหนเรื่องการแสดง ก็กับการแสดงก็บอกว่าให้ฟังดีๆตั้งใจฟังดีๆว่าผู้กำกับหรือว่าผู้ใหญ่ต้องการอะไร แล้วก็นักแสดงส่งมาให้เราต้องส่งไปแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยให้ฟังให้ดีๆตั้งใจมีสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาต่อค่ะน้องออมคะกล้าฟันธงไหมว่าซุปเปอร์มัมคนนี้คือต้นแบบที่ลูกขอตามรอยความปัง กล้าฟันธงค่ะ คือบอกเลยว่าออมทำตามแม่มาเนี่ยไม่เคยผิดหวังเลย คือตอนแรกมันก็จะมีแบบช่วงที่เราดื้อแหละแล้วบอกว่าพอเราแบบโตถึงจุดๆหนึ่งอะเราก็จะค้นพบว่าเอ๊ะทำตามก็ง่ายดีนะ คือมันก็ไม่เคยพลาดเลย เพราะว่าแม่เป็นแบบนักวางแผน ค่ะ เราแค่ทำตามแผน ไม่เคย ทำตามแผนแม่ไปก็ชิลแล้วค่ะ ไม่มีอะไรต้องแบบ แม่โชคดีจังเลยนะลูกคิดได้แบบเนี้ย คือค่ะก็ต้องบอกด้วยว่าไม่ใช่ว่าตัวแม่อย่างเดียว บางครั้งลูกก็ต้องฟัง ถ้าลูกไม่ฟังเราก็เหนื่อยเนาะอะไรอ รัก ย่าง ลู เงี้ ก ย ไว้ล่ะรักลูกไว้รักลูกไว้ล่ะรักลูกไว้ เนาะ ให้คะแนนคุณแม่หน่อย เต็มร้อยให้เท่าไหร่คะ ให้ 95 ค่ะ อีก 5% คืออะไร ดี ชอบใช้ไปอุ่นข้าวตลอด อีก5%โตวันที่ใช้ลูก ใช่ไม่เขาไม่ชอบให้กินข้าวกลางคืนพี่อ่ะคือก้อยอ่ะชอบกินข้าวแบบเที่ยงคืน ค่ะ ดึกๆอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ กลางวันไม่กินไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยม ลูกอยากให้คุณแม่สุขภาพดี ใช่ ก็เลยตัดคะแนน5คะแนนนี้ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าอยากดี ดี น้อ เนาะ ยต้องหยุดกินข้าวกลางคืน หยุดให้ลูกอุ่นข้าวตอน3 ทุ่ม ลูกจะนอนค่ะ แม่ก้อยฮะเลี้ยงลูกสาวไม่ใช่เรื่องง่าย แม่ต้องตีเนียนเลเวลไหนให้ลูกไว้ใจเราได้ทุกเรื่อง คือพยายามคุยกับเขาทุกเรื่องว่าบอกแม่ได้แล้วก็ถ้าเขาเล่ามาเนี่ยเราก็ฟังแล้วก็ช่วยเขาแก้ไข แล้วก็ลองแนะนำดูอ่ะให้เขาไปคิดเองว่ามันจริงไหมแล้วพอเขาเจอว่ามันใช่อย่างที่เราแนะนำเขาก็จะเชื่อเราเองค่ะ ลูกสาว ต้อง โต ใช้ ข พูด นาดนี้ เยอะ แล้วคุณแม่เรื่องความรักอ่ะ ถ้าเกิดเขามีผู้ชายมาจีบคุณแม่ทำยังไง เฮ้ยเฮ้ย แสดงว่ามีแน่ ไม่เคยปิดเลยไม่เคยปิดกั้นเลยนะ ค่ะ ถ้าสมมติว่าจะเข้ามาบางทีก็ยังถามว่ามีบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าไม่มีออมก็พยายามแล้วแหละ ไม่เชื่อ จริง อันนี้จริง เคยถามเขาว่าแล้วทำไมล่ะอะไรเงี้ยอ่ะไปลองแม่ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรลูกก็ไม่รู้เพราะอะไรงั้นออมไปถามเพื่อนซิเพื่อนเขาบอกว่าก็ดูหัว IG มึงสิเป็นแบบนักแสดงขนาดนี้ใครเขาจะกล้า สวยเกินไป นึกว่าสวยค่ะจริงๆไม่สวยแล้ว สวยอยู่ แล้วคุณแม่สอนลูกยังไงบ้างคะเรื่องความรัก ก็ต้องฉลาดเนาะต้องรู้เท่าทันว่าอย่างเราเป็นผู้หญิง กับผู้หญิงก็เป็นอย่างหนึ่งกับผู้ชายเนี่ยบางทีมันมีความต้องการมันมีเรื่องของร่างกายฮอร์โมนอะไรเข้ามาเกี่ยว บางทีสิ่งที่เขาพูดมันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงซะทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นต้องระวังเนื้อระวังตัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ดีเลยค่ะ มาต่อค่ะน้องออมคะลูกสาวยุค 2022 ต้องทำตัวยังไง ให้แม่เลิกโทรจิกตามติดชีวิตตลอด 24 ชั่วโมง หนูอยากจะบอกว่าอันเนี้ยพลิก แม่ไม่ได้เป็นคนตามหนูเป็นคนตามแม่หนูเป็นคนตามแม่ คดีพลิก คือหนูอะเป็นคนแอบโหลดคือไม่เชิงแอบหรอกค่ะก็คือโหลดเลยโหลดแอป แอบเอา โหลด แอบเหรอ ลูก ออมแค่ไม่ได้บอกแม่ออมไม่ได้แอบคือเป็นแอปติดตามอะค่ะไอ้360อะ แอปติดตามแม่เหรอ แอปติดตามอะหนูโหลดใส่เครื่องพ่อเครื่องแม่เครื่องน้องอย่างเงี้ยแล้วหนูก็ดูว่าเนี่ยอยู่ไหนกันแล้วทำไมทิ้งให้หนูอยู่บ้านคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็หนูก็เมื่อไหร่จะถึงบ้านอย่าง แล้ว เงี้ ก็ ย ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลคุณแม่สามารถแจ้งความจับลูกได้ เดี๋ยวนี่เป็นลูก อ๋อ ไม่ได้ค่ะบ้านเดียวกันบ้านเดียวกัน คือมันเคยเกิดเหตุการณ์ยังไงไหมว่าโทรหาแม่แล้วแม่ไม่รับสายเหรอถึงต้องโหลดแอป คือมันเริ่มมาจากน้องเขาก่อนชอบทำโทรศัพท์หา ใช่ ยเขาก็เลยโหลดแอปนี้ แล้วพอแม่เนี่ยหลังๆเนี่ยแม่ไปต่างจังหวัดบ่อยอย่างไปเขาใหญ่ไปอะไรแม่ก็ชอบขับรถเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะห่วงแค่นั้นแหละว่าแม่อยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอแม่บอกไปว่าแม่อยู่รังสิตออมเห็นแล้วว่าอยู่รังสิตอะไรอย่างเงี้ย ถ้าหากว่ากลับกัน
คุณแม่เป็นคนตามเราบ้างเราจะรู้สึกยังไง ชอบาก ไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ เพราะว่าปกติหนูไม่ค่อยชอบเดินทางเองชอบให้แม่ไปส่งมัน ไปตั้งแต่เรียนอนุบาลแล้วนะคะ คนอื่นเนี่ยเขาต้องแบบชะเง้อลูกแม่มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่แบบแม่อยู่ไหนเจอแม่ก่อนแล้วก็วิ่งมาหาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ ติดคุณแม่ตั้งแต่เด็ก แต่ก็เยอะ มากเลยนะ ทำไมอ่ะ เราไม่ติดแม่เลยอะ อืม ตอนตั้งแต่แบบป .6 เลยนะ เหรอ เป็นผู้ชายเป็นผู้ชายตอนแรกจะไปอาบน้องไม่กล้าอาบ เห็นแล้วสายตามีเลี้ยวแต่สุดท้ายเลี้ยวกลับมานี่ต่อเลยน้องออมคะขอหนึ่งประโยคแทนใจหนูภูมิใจแค่ไหนที่ได้เกิดเป็นลูกแม่ทุกสถาบันคะ ก็ดีใจค่ะดีใจมากเลยที่เกิดมาเป็นลูกแม่แล้วก็แม่แบบว่ามีความสามารถเยอะอะไรอย่างเงี้ยเล่นเป็นแบบแม่ของแบบพี่ๆหลายคนที่ผมปลื้มอะไรอย่างเงี้ยปลื้มมากเลยแล้วก็ดีใจมากเลย หนูว่าเขาดูเป็นแบบเขินนะ ใช่ เฮ้ยจริงเหรอ เป็นขี้เขินนะ เขินไหม เขิน แสดงความรักกันบ้างไหมคะคู่นี้ แสดงบ่อยค่ะแสดงกันเอง อ่าฮะ เราจะไม่ค่อยแบบว่าข้างนอกอะไรเท่าไหร่ วันนี้ล่ะค่ะ แสดงให้พวกเราดูหน่อยได้ไหมคะ ข้างนอก ค่ะก็ค่ะก็ก็เลิฟสูตรนะเลิฟสูตรอะไรเงี้ย อ่ะ มีอะไร รักอ่ะ ก็รักเหมือนกันอะไรเงี้ยก็มีแค่นี้แหละชีวิตแม่ก็มีแค่ลูกอะเนาะ ใช่ ผัว ค่ะ ก็อย่างนั้นแหละผัวก็อย่างนั้นแหละ เราคิดเหมือนกันหมดเลย ยังไม่มีลูก คือ นะ แม่ลูกคู่เนี้ยเอาจริงก็เป็นคนแบบสายหวาน แล้วก็แบบเหมือนหวานกันตลอดเลยนะคะ ที่เราเห็นน่ะอยากจะให้แม่ลูกคู่นี้ฝากหน่อยค่ะฝากถึงคนที่แบบอายต่อกันแบบว่าทำความรักต่อกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือครอบครัวเนี่ยเป็นสิ่งเริ่มต้นของทุกอย่าง เพราะฉะนั้นการแสดงความรักกับคนในครอบครัว หรือแม้กระทั่งคนรอบข้างที่เราสนิทกันน่ะมันไม่มีอะไรเสียหาย เพราะวันนี้เราทำได้เราทำไปเถอะ ค่ะ เพราะว่าถ้ามันไม่มีแล้วเนี่ยเราก็จะเสียดายแล้วก็เสียใจด้วยค่ะร้องไห้ทำไมอ่ะ จริงค่ะดิฉันชอบความน่ารักของแม่ลูกคู่นี้ จริง ๆ ก่อนที่จะเข้ามาตรงกล้องดิฉันเห็นนะ ยืนจับมือกัน ใช่เขาหวานกัน ไม่ลูกหนาว แอร์เย็นจะใจ แอร์เย็น หยอกค่ะแม่หยอกค่ะ น้องออม น่ารัก ขอน้องออมนิดนึงฝากถึงเพื่อนๆที่แบบไม่ค่อยกล้ากอดพ่อไม่กล้ากอด อ๋ แม่ อคืออยากจะบอกว่าพอถึงจุดๆนึงพอแบบเราโตมาอะไรอย่างเงี้ยเราจะค้นพบว่าสุดท้ายเนี่ยพ่อแม่เนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบรับฟังเราในหลาย ๆ เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอ่ะเขาอาจจะแก่แล้วเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดอะไรเงี้ยก็รีบมากอดไว้ในวันที่แบบยังกอดได้อยู่อะไร ค่ะ อย่างเงี้ย ที่ท่า ค่ะ นยังอยู่ใช่ไหมคะ สะเทือนใจ ดราม่ารับรองเลยค่ะว่าเรื่องครอบครัวมาเป็นที่หนึ่งแล้วคุณจะประทับใจนะคะว่าครอบครัวเนี่ยมีความสำคัญกับชีวิตพวกเรายังไงค่ะ จริงๆแล้วว่าคนในครอบครัวก็คือหนึ่งในกำลังใจที่ทำให้หลายๆ คนผ่านในแต่ละวันไปได้ค่ะ ที่รัก เสือสิงกระทิงแซ่บ ที่รัก เสือสิงกระทิงแซ่บ วันนี้ล่ะค่ะ แสดงให้พวกเราดูหน่อยได้ไหมคะ ข้างนอก ค่ะก็จะเลิฟสูตรนะเลิฟสูตรชีวิตแม่ก็มีแค่ลูกอะเนาะ ใช่ ผัว ค่ะ ก็อย่างนั้นแหละ ทำไมเราคิดไม่เหมือนกันหมดเลย เอาล่ะมาสู่ด่านต่อไปดีกว่าฮะ ค่ะ ด่านนี้เราจะทำให้แม่ลูกรู้ใจกันมากขึ้นนะคะ กับการเปิดเรื่องคาใจคุณแม่หัวโบราณกับลูกสาวยุคใหม่ฮะ มีประเด็นไหนที่อยากจะเคลียร์กันบ้างในด่านนี้เลยฮะ เชื่อ หรือ ไม่ แม่ก้อยฮะเชื่อหรือไม่น้องออมรู้สึกอิจฉาแม่มาก ที่ได้แต่งงานดีประกบคู่พระเอกตัวท็อป เชื่อนะ ไหลโยกเลย เชื่อนะ เชื่อนะ เขาชอบกลับมาแล้วชอบบอกว่าแม่มีความสุขมากปะ โดยเฉพาะเรื่องที่เล่นกับวินหรือเปล่าคะแม่ นั่นแหละเขาบอกว่าถึงขั้นบอกว่าทำไมแม่หน้าเหมือนพี่วิน แต่ได้ไม่ได้เหมือนออม คือออมคือชอบวินมากเหรอคะ เคยอยู่โรงเรียนเดียวกับพี่วินอะไรว่า อ๋อเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน ใช่แต่เขาไม่รู้จักออม แต่เขาไม่รู้จักออมหรอ คือพี่เขาฮอตใช่ไหมพี่เขาฮอต พี่เขาฮอ แล้ว ต พอมารู้ว่า พี่ แม่ ใบ ได้ วิ เล่น น ฮะ พอมารู้ว่าแม่ได้เล่นกับพี่วินเป็นยังไง ก็ที่ไงมีความสุขมากป้ามีความสุขมากป้า ด
ลูกแสดงเลยอ่ะร้ายป่ะ แม่ตกใจเลย จ่าแม่ น่ารักน่ารัก แบบ มาก ขำๆ แม่ก้อยฮะเชื่อหรือไม่ ลูกสยองทุกครั้งเวลาแม่อารมณ์ขึ้นแต่ละที หาที่หลบแทบไม่ทัน ไม่เชื่อนะไม่ค่อยอะไรอย่างนี้ใส่ลูกเท่าไหร่ แม่มีวีรกรรมที่แบบดุใส่ลูกบ้างไหมน้องออม ตอนช่วงม .6 เนี้ยพี่หนูเล็กบอกว่าไม่ยอมอ่านหนังสือบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยแม่ก็จะเอาละทำไมอะทำอะไรอยู่เนี่ยนั่งร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย โอ้ย ก็จะมีบ้าง แต่เขาก็จะไม่ได้ดุแบบเกินเบอร์นะคะ ก็คือตามสไตล์อะกำลังจะเอนทานอะแล้วก็ต้องอ่านหนังสือ ก็ส่วนใหญ่ก็จะน้อยอะค่ะที่จะดุอะไรอย่างเงี้ย ใช่น้อยมาก ที่จะดุลูก เขามีแบบว่าร่างยักษ์บ้างไหมเวลาเขาโมโห ร่างยักษ์มีร่างยักษ์ค่ะเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งมีเหมือนแก๊งมีฉาชีพอะ Call center แก๊ง call center โทรมาหา อันนั้นน่ะคือเขาทำกับลูกเรา ค่ะ อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบร่างยักษ์ ใช่เขาก็เลยกลายเป็นร่างยักษ์ก็คือ สวัสดีค่ะโทรมาจากสรรพากรนะคะพอดีว่าพัสดุที่ส่งไป เซี่ยงไฮ้ เซี่ยงไฮ้เนี่ยมันเหมือนแบบอันนั้นมันอะไรคะไม่เคยสั่งของไปเซี่ยงไฮ้นะคะ ไม่เคยสั่งของไม่เคยส่งของไปอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าเขาบอกว่าถ้าไม่ได้สั่งอะก็ต้องแบบไปแจ้งความคนนี่แหละเดี๋ยวฉันจะแจ้งความคนนี่แหละโทรมาหาน้องชายคือน้องก็แบบแม่ใครโทรมาอย่างเงี้ย อ๋อแค่นั้นแหละจะไปแบบอารมณ์ร่างยักษ์ใส่คนอื่น ใช่แต่ว่าร่างยักษ์ใส่ลูกไม่ค่อยมีใช่ มาเมื่อกี้ถามคุณแม่ไปแล้ว มาถามน้องออมกันต่อบ้างดีกว่านะคะน้องออมคะเชื่อหรือไม่ ถ้าหนูจะง่วงเก่งเบอร์นี้ แม่จะส่งไปแข่งนอนมาราธอนแล้วนะจ๊ะ เชื่อ ยังไงฮะ ก่อนเข้ารายการหนูยังนั่งหลับอยู่ตรงนี้ แบบนี้ เป็นท่านี้ได้เหรอ เป็นเด็กชอบหลับเก่งมากอะไร เขา อ หลับ ย่างเงี้ ง่าย ยเหรอคะแม่ หลับง่ายมากโดนงูแมวเซากัดหรือเปล่าก็ไม่รู้โดนงูแมวเซากัดหรือเปล่าก็ไม่รู้หลับตลอดเวลาคือแบบเป็นเด็กที่นอนได้ทุกที่เลย เห็นป้ายตรงทางด่วนเขามีแข่งนอนกันอยู่ จริงเหรอไม่เหรอพี่ดุย ไม่ ไม่แต่ก็ต้องแบบมีการเทศะนะแบบที่ไหนนอนได้ที่ไหนนอนไม่ได้อย่างนี้ ยังไง อย่างเช่นรายการเนี้ยก็คือนอนได้ งั้นเชิญนอนได้เลยจ้ะ คุยกันก่อน เอาคุยกันก่อน ให้ นะ คุยกันก่อน คุยก่อนค่ะคุยกัน ฮะน้องออมฮะเชื่อหรือไม่ แม่ขอท้า ถ้าออมยอมกินคลีนเลิกติดหวานได้ แม่พร้อมเปย์ให้หลักล้าน หลับมาได้เหรอ หลักล้านมากไป จะขอให้เลิกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยกิน คือจริงๆอ่ะชอบกินกันทั้งคู่เลยค่ะ จริงๆแบบว่าที่พยายามแบบคุมอาหารให้แม่อะไรอย่างเงี้ยก็คือพยายามจะเลิกของหวานไปกับแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้แบบแม่มีสุขภาพที่แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงตัวเองด้วยก็จะได้หุ่นฟิตๆอะไรอย่างเงี้ย แม่คะน้องออมติดกินหวานมากเลยเหรอคะ กินหวานมากเลยค่ะพี่เชียร์ เบอร์ไหน ชบ คะ ก็คือวัยรุ่นเลย เป็น ชอบ คนติด เค้ก ติด เป็ ข น น อะไร ม อย่างเงี้ย ใช่ ค่ะ ที่เขาชอบเพราะว่าคุณแม่ชวนหรือเปล่าคะ ก็แรกๆแม่ก็ชวนนะคะ แต่หลังๆเดี๋ยวกูลูกแบบหุ่นไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยให้เลิก ไม่ต้องกินข้าวยังได้เลยนะไม่เคยมีวันที่หนูแบบกินขนมแทนข้าวเลยอะ ยอมเลย ยอมเลย น้องออมคะเชื่อหรือไม่ ขัดใจกับความห้าวที่ลูกมีเกิดเป็นผู้หญิงทำตัวหวานให้แม่ชื่นใจบ้างจะได้ไหม เชื่อค่ะ เขาห้ามขนาดไหนคุณแม่ เขาห้าวมากเขาเป็นแมนอ่ะ จริงเหรอแต่นี่ คื ดูหวานดูซอฟต์มากเลยนะแม่ เพราะชุดหรือเปล่าคะชุดมัน แต่จริงๆอ่ะจะเป็นลุยๆอ่ะแมนๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพี่เชียร์ก็แมนๆ ใช่ นี่คือเชียร์พยายามนั่งให้ไม่งั้นป ใช่ กติจะเป็นอย่างนี้ เหมือนกัน ใช่โฆษณาเข้า แต่เชียร์เขาก็แบบเป็นแนวหวานเหมือนกันนะ ค ดู ล้าย แล้วหวาน ๆ เห พี่ มือน เชี กัน ยร์ นะบางครั้งอ่ะ ก็ยังบอกเลยว่าคล้ายๆพี่เชียร์นะ จริงเหรอ แม่เคยติดตามพี่เชียร์ตามข่าวอะไรเงี้ยเขาจะเป็นคนแบบห้าวๆอย่างเงี้ย ใช่ เพียงแต่ว่าออมเนี่ยอาจจะยังเด็กอยู่ ก็เลยจะไม่แบบว่าเห็นชัดเท่าพี่เชียร์อะไรเงี้ย แล้วจิตใจอ่ะจิตใจ จิตใจก็แมนมากเวลาแบบเราสมมติเราทำงานอะไรหรือว่ามีเฟลบ้างอะไรบ้างเนี่ยเขาจะเป็นคนบอกแม่ไม่เห็นเป็นไรเลยโอเคอะไรเงี้ย เราจะเป็นคนปลอบแม่ซะเยอะ เพราะว่าวัยเนี้ยบางทีก็ไปแคสโฆษณาแคสหนังอะไรบ้างอะไรเงี้ยมีได้บ้างไม่ได้บ้างเขาก็จะบอกแม่ไม่เป็นไรออมโอเคแม่ทำโอ เห็น เค บอกว่า นะ คุณลูกเนี่ยใจแข็งกว่าคุณแม่เยอะเลยจริงไหมคะ เด็ดมากเด็ดที่สุดเลยก็ยอมรับใจเขานะคะ เพราะว่าถ้าเด็กเนี่ยแล้วแคสงานบ่อยๆแล้วไม่ผ่านหรือว่าอะไรเขาก็ต้อง อาจ มี จะ นอยบ้างเนอะ ท้อ อุ้ยแม่น้องออมทำไมอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลย ค่ะ คือแม่เองอะออมโอเคไหมออมโอเคเนอะอะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรเลย แม่ไม่เป็นไรเลยแม่ไป ดี ไป มาก กินกันอะไรไปกินข้าวกันอะไรอย่าง เป็ เงี้ น ย คุณแบบไม่คิดเล็กคิดน้อย ไม่คิดเล็กคิดน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือก็โอเคตรงนี้เนาะโชคดีไป ใช่ค่ะอยากรู้เลยบ้านนี้ค่ะ มีข้อตกลงอะไรกันบ้างระหว่างแม่กับลูกค่ะ ก็คือ1ออมต้องรับหน้าที่เขาเรียกรับผิดชอบตัวเองให้ดีที่สุดก่อนนะคะ ก็คือแบบว่าทำงาน
ก่อนที่จะทำอะไรเนี่ยตัวเองต้องเรียบร้อยก่อนเช่นการเรียนการบ้าน หรือว่าจะไปทำงานเนี่ยก็จะต้องอ่านบทท่องบททำตัวให้เรียบร้อยอะไรเงี้ยก็คือตกลงกันถึงเวลาเขาก็เตรียมพร้อมของเขาอะไรเงี้ยค่ะอย่างชุดเชิ้ตอะไรเงี้ยก็เอามาให้แม่ดูได้ไม่ได้ก็แค่นี้ค่ะ น้องออมมีข้อตกลงกับแม่ไหม จริงๆไม่ค่อยมีค่ะ แค่แบบว่าเวลาจะทำอะไรก็บอกแม่ก่อนแค่นั้นเอง อ๋อ ที่เหลือ ด้วยความที่อายุยังน้อยพี่ก็จะสั่งว่ามีอะไรก็บอกแม่ก่อนอะไรเงี้ยเล่าให้แม่ฟังบ้างทุกเรื่องอะไรเงี้ย แต่แม่ชิลจริงค่ะชิลจ ทำ น ที่จะทำได้ ชิวไม่ค่อยว่า ชิล สองแม่ลูกอยู่ด้วยกันแบบนี้มีทะเลาะมีงอนกันบ้างไหมฮะ มีเยอะค่ะแบบว่างอนกันไปงอนกันมา แต่ว่ามันเป็นอะไรที่แบบเป็นเรื่องปกติอะ ก็คนในบ้าน เช่น อะ เรื่องอะไรบ้างคะ เรื่องกินก็เป็น เรื่องกิน รถราเรื่องความช้าของเขาเรื่องการนอนของเขาอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็เป็น หนู นะ ถา คะ มนิดนึง นอนเยอะสุดกี่ชั่วโมง อุ้ยหนูก็เค คือย ถ้าไม่ปลุกเนี่ย นอนได้เลย นอนได้เลยค่ะ หนูเคยขอแม่นอนแบบแม่ค่ะหนูขอนอน1 อาทิตย์ มันอะไรที่เกิดใจนะ อยากพัก เต็ม ผ่อน ที่วันหนึ่งเต็มที่วันหนึ่งแม่มีอะไรแต่ว่าเขาก็ไว้ใจอยู่แล้วเขาก็รู้อยู่แล้วเพราะเขานอนอยู่ในบ้านเนาะมีอะไรก็จะมีคนในบ้านมีคุณย่ามีป้ามีน้องชายมีอะไรคอยดูเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไงก็ไม่น่าจะไหลอ่ะไม่น่าจะไหล อย่าให้ต้องถึงเกินนั้นเลยแต่มาถึงด่านนี้กันบ้างดีกว่านะคะ ค่ะ น้องออมกับแม่ก้อยนะคะ จะต้องเอาคืนกันต่อสถานการณ์ที่เป็นเหตุการณ์สมมุติขึ้นมา ที่จะเข้ามาทำลายความสัมพันธ์ของทั้งคู่ มาดูซิว่าทั้งคู่นั้นจะแก้เผ็ดกันอย่างไร กับด่านที่มีชื่อว่า เอาคืน น้องออมฮะแม่ก้อยหงุดหงิดคุณพ่อและพานเผลอเหวี่ยงใส่เราอย่างแรง สวมบทไหนดึงสติแม่ให้กลับมาฮะ แม่นี่ออมไง นี่ถ้าไม่ในรายการ ตั้ นะ งสติ ถ้าไม่ในรายการเขาบีบคอแม่ อย่าให้ต้องถึงขนาดนั้นเลย อยาก เขาก็แค่กอดอะไรเงี้ยแม่ใจเย็นอะไรเงี้ยก็ไม่มีอะไร ค่ะ นะคะแม่ก้อยคะน้องออมติดคาแรคเตอร์เด็กดื้อกลับมาร้ายใส่แม่ที่บ้านขอสายตาจิกกลับให้รู้ว่าแม่ไม่ปลื้ม ไม่น่ากลัวเลยอะ ไม่น่ากลัวคนเล็กพี่หนูเล็กไม่น่ากลัวเลย ดูน่ารักอะ ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย ขอดูที่เหมือนโทรไปด่าคนนั้น คอนเซนเตอร์ ลืมไปแล้วตอนนั้นอ่ะ เผลอตัว น้องออมฮะแม่เล่นนอกบทกับพระเอกรุ่นลูกแบบเกินเบอร์ หลังจบงานจะแซวแม่ด้วยประโยคเด็ดว่าอะไรฮะ มีความสุขมากว่าแม่มีความสุขมากว่าแม่ ขอสายตาข้อจิกให้น้องออมทำดีกว่า จิกแม่หรือ ที่ ว่า ตรงนั้นเขาจะเป็นที่ของลูก จะเลิกเป็นแม่กับลูกเลยไหมเลิกเลยไหม ไม่เอาสิฉันต้องเลือกแม่ นะคะมาแม่ก้อยคะลูกสาวรับงานถ่ายแบบเซ็กซี่โดยไม่ปรึกษาเราสักคำจัดการลูกด้วยวิธีไหนไม่ให้ทำอีก โอ้ย ไม่เอา ก็จะต้องเดินไปแล้วก็บอกว่า ได้แค่เนี้ยเหรอ ได้แค่เนี้ยเหรอให้เสียเซลล์ไปเลย ไหนแม่เมื่อกี้ลูกโพสต์แล้วขอดูแม่โพสต์หน่อยสิคะ ก็นะคะเหมือนกันเลยแม่กับลูกเหมือนกันเลย แม่ก้อยคะไปเดินห้างเจอลูกสาวเดินควงกับหนุ่มปริศนาจะเข้าไปกันซีนยังไงไม่ให้ดราม่า โอ้โห ตะโกนเรียกอะไรอ้อม มันจะแบบว่า ดราม่าไหม ดราม่านะ ดราม่าเลยเหรอ ใช่ โอ้โห ก็คงจะโทรเข้าไปมั้ง ออม อะไรอยู่กับใครอะไร เหงื่อแตกจริงเลย ยัดมานิดนึงแล้วนะเมื่อกี้เหมันสัมภาระเลย ใช้โทร แค่นี้แหละ ไป ใช่ค่ะ นะคะ แม่ลูกคู่นี้นะเอาจริงแล้วคือคิวแน่นมากนะ อยากรู้ค่ะ มีวิธีบาลานซ์เวลาให้กับครอบครัวยังไงบ้าง ครอบครัวเหรอ คิดว่าบ้านเราก็ค่อนข้างแน่นอยู่แล้วเนอะคือเหมือนกับเนี่ยมากันก็ออกมากัน2 คน ส่วนอีกคนนึงก็อยู่ด้วยกันกับลูกชาย อ๋อ เขาก็จะประกบกันไปอะไรอย่างเงี้ย พยายามที่จะแบบว่าเวลาไปถ่ายละครก็ขับรถเองถึงขับรถเองค่ะแบบว่ากลับบ้านทุกวันอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยค้าง ไม่จำเป็นก็ไม่ค้างเท่าไหร่แฮปปี้มากค่ะ สนุกมากแล้วก็ ใช่คือ พิธีกรก็น่ารักเก่งเร็ว เป็น professional มาก professional มากค่ะ คือแบบโอ๊ยตามไม่ทัน ที่รัก เสือสิงกระทิงแซ่บ ที่รัก เสือสิงกระทิงแซ่บ
มาถึงด่านสำคัญด่านสุดท้ายแล้วฮะ แต่ก่อนจะไปด่านนี้คุณผู้ชมบอกว่าสนุกมากๆเลย อยากให้เราย้อนถ่ายตั้งแต่เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึงด่านนี้เป็นด่านสุดท้ายของเรานะฮะเราจะไปหาคำตอบกันว่าในวันที่ตั้งเป้าเป็นผู้หญิงที่ยืนได้ด้วยตัวเองนั้นต้องทำอย่างไรบ้างฮะและในวันที่ลูกโตแต่แม่ไม่คิดจะปล่อยมือเลยเนี่ยทั้งคู่ต้องวางแผนอนาคตยังไงบ้างไปหาคำตอบกันได้ในช่วงนี้ฮะเคย หรือ ไม่เคย ทั้งคู่คะเคยหรือไม่เคยเป็นผู้หญิงยุคใหม่ต้องยืนหนึ่งเลี้ยงตัวเองถึงภูมิใจที่สุด ถูกต้องถูกต้อง ค่ะ เราต้องทำตัว เราต้องทำตัวให้มีคุณค่าเนาะและยิ่งยุคเศรษฐกิจแบบนี้เนาะเราก็ต้องทำมาหากินเนาะ นี่ต้องบอกเลยนะไม่มีใครรู้นะ สามีพี่ก้อยคือแบบเศรษฐีระดับ ไม่มีใครรู้เรารู้ได้ไง เรารู้เพราะเราเคยถ่ายละครกับเขาแต่แม่ก้อยไม่เคยง้อสามีเลย เหรอแค่กราบเองแค่กราบเอง กราบสวย บางครั้งก็ใช้ตัวเขาแลกบ้างอะไรบ้างบางครั้งก็ใช้ตัวเขาแลกบ้างอะไรบ้างกล่าวพูดเล่น มาถึงน้องออมก็ไม่ธรรมดานะ ยังไงฮะ เขาไม่เคยขอพ่อขอแม่เขาหาเงินเรียนเอง ใช่ค่ะแต่ว่าเงินที่ได้มาจากการทำงานก็คือเอาไปจ่ายค่าเทอมค่ะ โอ้โหดีจัง คือเราฝึกไง คือเราฝึกเขาสมมติเขาได้เงินมาเนี่ยเราต้องคิดแล้วว่าจะวางแผนยังไงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะค่าเทอมแล้วทีนี้โควิดใช่ไหมคะโรงเรียนปิดเขาดีใจมากเลยเพราะเขาจ่ายแค่ครึ่งเดียวอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเนี้ยค่าเทอมกำลังจะต้องจ่ายแล้วนะคะปี2เทอม2แบบว่าจ้างได้ อ๋อของงานเลยเห็นไหมจ้างได้ค่ะ เหมือนแม่เลยอะหนูอะ ทั้งคู่ครับเคยหรือไม่เคยวงการบันเทิงคือใบเบิกทาง จับมือกันไปต่อให้สำเร็จมากกว่า1อาชีพ ก็พยายามนะคะพยายามให้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำธุรกิจอ่ะทำทุกอย่างให้มันเป็นเหมือนธุรกิจอะค่ะคือการถ่ายละครมันก็คือธุรกิจอย่างหนึ่งใช่ไหมคะเราทำยังไงให้งานเขาเสร็จเร็วเสร็จไวเขาก็จะได้กำไรเยอะที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เน้นตรงนั้นไป อุ๊ยดีจังนี่คือนึกถึงส่วนอื่นด้วยนะ ใช่ ไม่ใช่นึกถึงแต่ตัวเราเอง ส่วนน้องออมเนี่ยน้องออมเขาทำงานเขาเรียกอะไรเรียน เรียนเศรษฐศาสตร์ใช่คือเหมือนแบบเราในเมื่อเราทำงานด้านนี้แล้วใช่ไหมคะแล้วก็เรามีเหมือนคุณแม่เป็นโค้ชอะไรในบางครั้งแล้วเนี่ยเราก็เลือกที่จะเรียนเศรษฐศาสตร์เรียนแบบว่าวิชาการไปเลยเราจะได้แบบต่อยอด ไปพัฒนา ไปพัฒนา เหมือนตอนนี้ก็มีแผนว่าจะเรียนต่อโทอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบธุรกิจกับป๊าอะไรก็ว่าไปก็ ก็คือเรียนฟรี กันไว้ พูดเล่น นี่แต่ว่าดีเลยนะเหมือนเรา3คนเลย คือเรามีอาชีพแล้วเนี่ยตอนนี้เราก็เป็นมิจฉาชีพด้วย คนละเรื่องกัน คนละชีพเหรอ เมื่อกี้เขาพูด3คนอะทำไมเราไม่ขัดเขา เขารวมเราไปด้วย เขาไม่ยอมไปคนเดียวอะ เราก็ทำเป็นกระบวนการ ทั้งคู่ครับเคยหรือไม่เคย ไม่ว่าลูกจะโตแค่ไหน คนเป็นแม่ก็ไม่คิดจะปล่อยมือแน่นอน ไม่ใช่ เพราะว่าถึงเวลาวันหนึ่งก็ต้องปล่อยมือเขาเรียนจบนะแล้วก็เลือกทางเดินของตัวเองว่าเขายังชอบสายนี้อยู่ไหมถ้าชอบก็ลุยต่อ ค่ะ แม่ก็พร้อมซัพพอร์ต อืม ทั้งครอบครัวก็พร้อมซัพพอร์ตค่ะ แล้วแม่จะหมดห่วงลูกตอนอายุเท่าไหร่อะคะ คนเป็นแม่ไม่มีทางหมดห่วงใช่ไหมล่ะไม่งั้นขอยืมน้องวินมาเลี้ยงสักวันหนึ่งห่วงไหม เอาได้นะได้นะหนูก็เริ่มท้อแล้วตอนเนี้ยเลี้ยงยากทุกวันเนี่ย เอาน้องวินพร้อมทำงานแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะ พร้อมแล้วใช่ไหม 3 ถ่ายแบบรับไหมคะ ถ่ายแบบนี่คือรับมาเยอะแล้วส่วนมากก็เดี๋ยวนี้จะรับละครละ สุดยอดเทปต่อไปอ่ะดิเจนุ้ยไม่ได้นั่งแล้วนะ วินมานั่งอยู่ตรงนี้ แม่ลูกเหรอ วิน เฮ้ย ใช่เริ่มแล้วนะ แล้วเขาพูดเก่งด้วยนะเออ พูดเก่งน่ารักมากน้องวินน่ารักมาก มาค่ะ ทั้งคู่คะเคยหรือไม่เคยน้อยใจทุกครั้งที่เห็นอีกฝ่าย ให้ความสำคัญกับคนอื่นมากกว่าตัวเอง ไม่เคย ไม่นะ คือส่วนใหญ่ก็จะเต็มที่กับทุกคนอยู่แล้วเนาะ เป็นคนไม่น้อยใจด้วยค่ะ คือเป็นคนแบบว่ามีอะไรก็พูดไปเลยอ่ะไม่น้อยใจมานั่งน้อยใจทำไมเสียเวลานะคะ เฮ้ยนี่ไงนิสัยแมนๆนะ แมนๆ นิสัยผู้ชาย คล้ายๆเสียต้องเลิฟเลยอะ ใช่นิสัยแมนๆ เลิฟเลยอ่ะ ไม่แต่เคยมีไหมคะที่แบบว่าเอ๊ะให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรแล้วมันเหมือนละเลยหรือลืมอะไรบางอย่าง แม่ไม่เคยกับออม ไม่เคย ไม่เคยกับออมนะ ไม่เคยกับคนใน กับ บ้า คน น อื่นเหรอคะแม่ แต่กับสามีอะไม่แน่ แต่ลูกไม่เคยทำกับลูกค่ะ ค่ะ ทั้งคู่คะเคยหรือไม่เคยคิดว่าสำเร็จทุกอย่างวันนี้ได้ เพราะครอบครัวคือแรงใจสำคัญ โอ้ใช่ โอ้ย สูง นี่ ไปปะ ยกจนเกินกล้องอ่ะคุณ
น้องออม ใช่ น่ารัก ค่ะ แสดงว่าเขาคิดถึงครอบครัวเป็นอันดับแรกเลย ใช่ค่ะรู้สึกว่าทุกวันเนี้ยแรงทุกอย่างที่แบบว่าหนูมีในแต่ละวันเนี่ยก็คือไม่ว่าจะแรงเรียนแรงทำงานหรือว่าแบบแคสงานหรืออะไรก็แล้วแต่หนูว่าแบบพ่อแม่นี่แหละเป็นคนที่แบบให้กำลังใจเราอะคือแบบส่วนใหญ่คนที่อยู่ใกล้ตัวออมมากที่สุดก็คือแบบครอบครัวแล้วก็เลยได้รับอะไรดีๆมาจากเขาซะเป็นส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูเริ่มมีความคิดแบบนี้ได้เนี่ยเมื่ออายุเท่าไหร่พี่อยากรู้เลย ก็รู้ตัวอีกทีมันก็เหมือนซึมมาอยู่ในหัวแล้วอ่ะหนูไม่รู้เลยอ่ะตั้งแต่เมื่อไหร่แบบ เราเคยคิดรักพ่อรักแม่บ้างไหมเราเคยแบบนี้ไหมอยาก เล็ก ไม่หรอกว่าเป็นแม่ เดี๋ยว คิดว่า จะสัมภาษณ์ก็สัมภาษณ์ไป ไม่ต้องมาถามตรงนี้ โอ้รักอยู่แล้วแหละพวกเราอะ คุณ เนาะ แม่หนูอยากรู้เลยลูกสาวคนเนี้ยได้ดั่งใจคุณแม่หรือยัง ได้ดั่งใจค่ะ คือเขายังไม่เคยทำอะไรให้ผิดหวังนะคะ นอกจากว่าเรานี่แหละที่จะเป็นห่วงเขาว่าเรื่องอยู่ในกองหรือว่าอยู่ในอะไรกลัวทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือเปล่า หรือว่าตัวเขาจะดูแลตัวเองได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเอง ฮะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือ ณตอนนี้ก็คือ เราก็ภูมิใจอะค่ะ คิดว่าเราได้ดั่งใจแม่หรือยังคะน้องออม คิดว่ายังค่ะ ส่วนตัวคิดว่าแบบอยากจะพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีก อันนี้แบบไม่ได้ตอบแบบว่าโลกสวยหรืออะไรนะแต่แบบรู้สึกว่ายังมีอีกตั้งหลายอย่างที่เราทำได้อีกนี่นะแบบเรียนให้มันแบบเกรดดีหรือว่าแบบว่าหุ่นแบบตั้งใจออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยมันยังมีอีกหลายอย่าง acting ที่ต้องพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาว่ามันไปเรื่อยๆ งั้นมีอะไรที่อยากจะสัญญากับคุณแม่เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับคุณแม่คนนี้บ้าง ก็หนูนะออนรวันนะจะแบบว่าพยายาม มีบอกชื่อด้วย พยายามจะพยายามแบบทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดโดยที่เชื่อฟังพ่อแม่แล้วก็ไม่ทำให้แม่ผิดหวังนะคะอันนี้พูดจริงๆนะคะ แม่จะรอดูเนาะ พอถึงจุดหนึ่งจะค้นพบว่าสุดท้ายเนี่ยพ่อแม่เนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบรับฟังเราเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดอะไรเงี้ยก็รีบกอดไว้ในวันที่แบบยังกอดได้อยู่อะไรเงี้ย ครอบครัวเนี่ยเป็นสิ่งเริ่มต้นของทุกอย่าง เพราะฉะนั้นการแสดงความรักกับคนในครอบครัว มันไม่มีอะไรเสียหาย เพราะวันนี้เราทำได้เราทำไปเถอะถ้ามันไม่มีแล้วเนี่ยเราก็จะเสียดายแล้วก็เสียใจด้วย ก่อนจะจากไปในวันนี้ค่ะ เราก็มีข้อคิดดีๆมาฝากกันนะคะ ในวันที่ลูกประสบความสำเร็จคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ของคนเป็นแม่ค่ะ แล้ววันนี้ต้องขอบคุณนะคะ แม่ก้อยนฤมลและน้องออมนรวรรณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะเรื่องราวที่เราได้รับจากค่ะ และต้องขอบคุณกับเฟอร์นิเจอร์สวยๆ นะคะ จาก Quattro Design จำกัดและ SB Design Square ครับ ค่ะคุณผู้ชมคะสามารถติดตามรายการเราย้อนหลังได้ทาง YouTube ช่องแอนชาแนลนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่กับรายการที่รักเสือสิงกระทิงแซ่บ ลำดับสวัสดี